So that's your first cheese that you get to try on your plate. Look for the little square that's totally white. ก็ที่เรารู้จักกันดีครีมชีสไปทำได้หลายอย่างนะคะซอฟต์ชีสเนี่ยนะคะตัวแรกที่ให้ชิมเป็นครีมชีสนะคะดูก้อนสี่เหลี่ยมเป็นเลขสีขาวๆ Okay, that is cream cheese. That's probably the first cheese most of you ate. ครีมชีสเนี่ยอาจจะเป็นชีสประเภทแรกๆนะคะที่เราคนเอเชียหรือพวกคนไทยเนี่ยจะได้ชิมได้รู้จักก่อน In America, the first cheese we ate as kids was cheddar. ถ้าเป็นในอเมริกานะคะชีสชนิดแรกที่จะได้ชิมนะตั้งแต่เป็นเด็กเลยก็คือส่วนใหญ่เป็นเชสเตอร์ชีสแต่คนไทยจะคุ้นกับครีมชีสก่อน Because of the way our brains work, our brains are relational. So every new experience gets related back to something similar. คุณอธิบายว่าการรสชาติต่างๆเนี่ยนะมันเป็นการทำงานของสมองเพราะฉะนั้นชีสชนิดแรกที่เราชิมนะคะจะมีผลต่อการรับรู้รสชาติของชีสชนิดอื่นๆที่เราชิมทีหลังทุกๆครั้งที่เราชิมชีสใหม่ๆนะคะความทรงจำมันจะวิ่งกลับไปที่ชีสอย่างแรกที่เราทาน So if I hand a piece of cheese to an American and say, "What does this remind you of?" They'll say, "Well, it's kind of like cheddar, but," and then harder, softer.But everything relates back to the first cheese they tasted, which was cheddar. เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาชีสให้คนอเมริกันทานนะคะครั้งแรกเวลาเขาชิมปุ๊บเราถามว่ารสชาติเป็นยังไงก็จะไปเปรียบเทียบกับเชสดาร์เช่นมันคล้ายๆกับเชสดาร์นะแต่ว่ามันแข็งกว่าอ่อนกว่าเค็มกว่าจืดกว่านะคะ Now for you guys who the first taste was cream cheese, you were ruined from the first bite. Okay?ก็คือถ้าเป็นอย่างคนไทยหรือคนเอเชียซึ่งส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับพวกครีมชีสนะคะเราจะเรียกว่าเหมือนกับว่าความทรงจำเราเกี่ยวกับชีสก็คือรสชาติของครีมชีสนี่แหละ Because cream cheese is called cream cheese for a reason. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าครีมชีสเนี่ยเหตุที่เรียกว่าครีมชีสเนี่ยนะคะเพราะมันเป็นชีสที่มีลักษณะเป็นครีมมันเป็นครีมอะค่ะIt is not made from milk. It's made from cream. มันไม่ได้ทำจากตัวน้ำนมเหมือนชีสชนิดอื่นนะคะมันทำจากครีมค่ะ That cheese is just luscious on your mouth. It's better than ice cream. It's richer. It's more than ice cream because it has a lot more fat than ice cream even.เพราะฉะนั้นครีมชีสเวลาเราทานเป็นไงรสชาตินุ่มนวลอร่อยคุณพ่อบอกอร่อยกว่าไอศครีมสิเพราะอะไรคะมันทำจากไขมันแล้วเวลาเรากินก็แบบละลายเลยนะคะอร่อยมาก And unlike every other cheese in the world, it has almost no salt. แล้วมันก็ไม่เหมือนชีสอื่นๆที่เหลืออีกทั้งหมดในโลกนี้ก็คือครีมชีสนั้นนะคะแทบจะไม่มีเกลือเลย So that explains how come every time I come to Asia, someone in the audience asks me, "How come your cheese tastes so salty?" และนั่นก็คือเหตุผลนะคะที่คนเอเชียมักจะคอมเพลนชีสว่าเค็มค่ะนะคุณท็อปกำลังพยายามอธิบายว่าเหตุที่เรารู้สึกว่ามันเค็มเพราะว่าเราเนี่ยกินชีสชนิดแรกเป็นครีมชีสซึ่งไม่มีรสเค็มเลย And I'm sorry, but this is the land of fish sauce.And soy sauce. So don't tell me about salty. ซึ่งคุณท็อปบอกว่าเป็นไปได้ไงพวกเราก็ทานนะคะพวกเราทานเป็นประจำน้ำปลาซีอิ๊วใช่ไหมคะแล้วเราไปคอมเพลนว่าชีสของเขาเค็มนะคะ That's why I said if the first thing you tasted was cream cheese, everything you ever taste after that that's called cheese will taste saltier. เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือผลว่าชีสชนิดแรกที่พวกเราชิมคือครีมชีสนะคะแล้วหลังจากนี้เวลาท่านชิมชีสตัวอื่นท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นชีสจริงๆแล้วแต่ว่ามันจะเค็มท่านจะรู้สึกมันเค็ม But let me tell you, no salt, no flavor, no shelf life. แต่คุณน้อยกำลังจะบอกว่าถ้าไม่เค็มนะคะก็จะไม่มีรสชาติแล้วก็เก็บได้ไม่นาน Now, have you all tasted your cream cheese? ชิมหรือยังคะครีมชีสบนถาดของท่าน How would you describe the flavor? ลองอธิบายรสชาติหน่อยสิคะเป็นไงบ้างคะ Wait, I'm listening. เป็นไงคะ Sorry, I know I'm in ภาษาอัง Asia. กฤษได้หมดเลยค่ะ Rich, creamy. Do you notice a little bit of tartness at the end? A little sweet sour? ได้
The sour comes from the starter culture that makes the cheese. It acidifies the milk. Acids taste tart or sour. ก็คือว่ามันเป็นไอตัวสารที่เขาใช้ตั้งต้นในการทำครีมชีสนะคะซึ่งจะให้รสชาติที่คือนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆนะคะซึ่งจะติดปลายลิ้นเวลาที่เรากลืนชีสลงไปค่ะ Did anybody taste saltiness? ใครได้รสชาติเค็มจากครีมชีสบ้างไหมคะ You know that cheese has almost the same amount of salt as the ones next to it, but it has so much more water and fat. You don't notice it. จริงๆแล้วก็คือว่าปริมาณของเกลือแทบจะเท่ากับชีสอื่นๆเลยแต่ว่ามันมีปริมาณไขมันกับน้ำมันเยอะมากมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เค็ม So don't let this fool you. Salt is an ingredient that is in virtually every cheese. ก็อย่าให้ลิ้นมันหลอกเรานะคะจริงๆแล้วก็คือมีใส่เกลือบ้างนะคะแต่เราจะไม่ค่อยรู้สึกถึงรสเค็ม Now I'm sure that everyone in here has had one of those, a cheesecake. ทุกคนต้องเคย Right? ทาน You guys all had cheesecake. เรา Man. It's ใช่ไหมคะ everywhere. ชีสเค้กนะคะ If you have not had one of these, do before you die. Because it's brilliant. เรดโรเวตนะคะจริงๆเดี๋ยวนี้ของเราก็ป๊อปปูล่ามากนะคะในบ้านเรานะคะก็ถ้าไม่ได้ชิมก็ขอสรุปถ้ายังไม่ได้ชิมต้องชิมก่อนตายนะคะ And you can use them in sweet or savory. Smoked salmon with chives or fresh onion, beautiful. Smoked salmon and cream cheese, great combination. เป็นของทานก็ได้ค่ะเอาครีมชีสนะคะมาม้วนเป็นโรลเป็นเหมือนแซลมอนโรลแล้วก็ใส่ครีมชีสกับต้นหอม And if you take a little ball of cream cheese and roll it in herbs or nuts or spices, it picks up the flavors. ชีสทรัฟเฟิลนะคะก็คือครีมชีสมาปั้นก้อนแล้วก็ไปคลุกกับพวกถั่วก็ได้นะสมุนไพรก็ได้นะคะหรือว่าพวกเครื่องเทศก็ได้นะคะ Any questions? มีคำถามไหมคะ Okay. Brie and Camembert. These are the soft ripened cheeses. They ripen. As they ripen, they get softer. อันนี้ชีสกลุ่มที่2นะคะเราจะเรียกว่าเป็นชีสแบบบ่มนุ่มนะคะซึ่งตัวที่เรารู้จักกันดีก็คือบรีกับคาเมมแบร์นะคะซึ่งในกระบวนการบ่มเนี่ยจะทำให้ชีสเนี่ยมีความนุ่ม If you look at these, you'll see this cheese on the top has a lot of little open holes in it. This one is creamy from the middle all the way down, and this one is actually running. ถ้าเราดูจากในรูปนี้เห็นไหมคะรูปแรกนะคะพอเราตักมามันจะมีฟองอากาศอยู่ข้างในเนื้อชีสพอมาดูที่2ตรงกลางมันก็จะเริ่มนุ่มละเราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะมันเริ่มเห็นแบบว่านิ่มๆนะคะพอมารูปที่3เนี่ยมันแทบจะเรียกว่าไหลเลยล่ะนะคะ That's caused by the process of the rind breaking down the protein bonds in the cheese itself. As the protein bonds break down, it gets soft and runny. ก็คือว่าอันนี้มันเป็นผลจากกระบวนการบ่มนะคะซึ่งกระบวนการบ่มเนี่ยจะทำให้ตัวเส้นใยโปรตีนนะคะมันแตกตัวลงเพราะฉะนั้นชีสมันก็จะเหลว The last stage of that protein breaking down is ammonia. So all brie and camembert cheeses will have a slight aroma of ammonia from day one. โอเคในกระบวนการบ่มนะคะสิ่งที่เราจะได้มาก็คือแอมโมเนียเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในชีสประเภทบรีกับคาเมมแบร์นี่นะคะเวลาที่เราทานมันเราจะได้กลิ่นของแอมโมเนียติดอยู่ด้วย As the cheese gets softer and softer, that ammonia aroma gets stronger and stronger. ยิ่งบ่มนานยิ่งนิ่มนะคะแล้วกลิ่นแอมโมเนียก็จะยิ่งแรง So if you open a cheese and it's this ripe, it's probably going to smell pretty much like something you wash the windows with. ฉะนั้นถ้าเกิดเราตัดชีสมานะคะแล้วชีสมีลักษณะไหลแบบเนี้ยท่านอาจจะได้กลิ่นเหมือนกับแบบน้ำยาเช็ดกระจกอะค่ะ And the difference in the age between that and that is 2 to 3 weeks. แล้วก็ความแตกต่างระหว่างชีสที่ยังมีสภาพแข็งนะคะมาจนถึงอ่อนเหลวเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก2 ถึง 3 สัปดาห์ That ripening process will continue right up until you cut into the cheese. Once you cut that rind, the ripening process almost completely stops. และกระบวนการบ่มนะคะมันจะดำเนินไปจนกระทั่งชีสถูกตัดทันทีที่ชีสถูกหั่นหรือตัดนะคะกระบวนการบ่มมันจะหยุดเลย
to test how ripe that cheese is before you cut it open, you want to push on the center of the outside rind, right there. ค่ะเพราะนั้นวิธีการที่เราจะเทสเพราะว่ามันอยู่ในก้อนขาวๆใช่ไหมคะวิธีการจะเทสว่ามันเหมาะหรือยังก็คือการกดตรงขอบของชีสอะค่ะขอบด้านข้างของมันตรงเซนเตอร์ตรงกลางเลยนะคะ You want to push on it, and it's kind of like testing how well meat is done. If it's really firm and very hard, it's going to be like the one on the top. ถ้ากดลงไปแล้วเรารู้สึกว่ามันแข็งนะคะมันก็จะเป็นเหมือนอันข้างบนคือชีสยังแน่นอยู่ยังแข็งอยู่ Ideally, what you want is for it to cave in, but bounce back. นะคะช่วงที่ดีที่สุดของชีสชนิดนี้นะคะที่เราจะเทสดูอะไรไม่ได้ชิมใช่ไหมตัดไม่ได้แล้วก็คือลองกดดูถ้ากดลงไปแล้วมีรอยบุ๋มแล้วมันค่อยๆคืนตัวกลับมานั่นแหละ perfect. If you push in that center of the rind and it just caves in and stays, you're probably there. แต่ถ้าเกิดกดลงไปแล้วมันบุ๋มลงไปเลยแสดงว่ามันเหมือนกับบ่มเยอะละสุกเกินไปละมันเยอะเกินไปนะคะ When you first open that cheese, the ammonia aroma will be the strongest. If you allow it to be open to the air and come up to cool room temperature, like here, most of the ammonia will go away. If you come back after 20 minutes and it still stinks, don't eat it. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเปิดออกมาปุ๊บในครั้งแรกเราจะได้กลิ่นแอมโมเนียนะคะเขาก็แนะนำว่ากลิ่นแอมโมเนียปกติจะระเหยไปอะค่ะก็คือเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะถ้า20นาทีผ่านไปแล้วกลับมากลิ่นยังแรงอยู่อย่าทานทิ้งเลยนะคะ It won't hurt you, but God, it tastes terrible. มันไม่ได้ทานแล้วมันไม่ได้ท้องเสียหรือเป็นอะไรแต่มันรสชาติแย่มากนะคะ So these cheeses are most commonly used as part of a cheese board or a cheese tasting like you're doing here. ชีสชนิดนี้นะคะที่เรามักจะไปใช้กันก็จะไปอยู่ในถาดชีสค่ะที่เป็นให้ชีสให้ชิมนะคะต่างๆเหมือนที่ท่านมีอยู่ข้างหน้า But you can, there we go. But you can use it in cooking. I've actually made pizzas with it. You can make soups and sauces with it. You can melt it on sandwiches. And the only time I would trim the rind is if you're going to put it in a soup or a sauce. Other than that, the rind is an important part of the cheese. โอเคก็คือว่าไม่ใช่แค่กินเปล่าๆนะคะชีสชนิดนี้ยังสามารถเอามาทำอาหารได้นะคะทั้งอาหารคาวอาหารหวานจะมาทำใส่ซุปก็ได้ใส่สลัดก็ได้ทำเป็นชีสซอสก็ได้นะคะซึ่งปกติแล้วถ้าไม่ได้เอามาทำเป็นอาหารนะคะไอเปลือกมันเนี่ยทานได้เป็นส่วนสำคัญนะคะนอกจากว่าจะมาทำซอสหรืออะไรเราอาจจะปอกเปลือกผิวมันที่สีขาวๆออกไป And one of the biggest nutritional benefits of cheese is calcium. And in these cheeses, the rind contains almost all of the calcium. แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทานชีสก็คือเราจะได้แคลเซียมซึ่งแคลเซียมอยู่ตรงเปลือกผิวของมันนะคะ Any questions on brie and มี canned คำถามเกี่ยวกับบรีแล้วก็แบร์ไหมคะ I don't think so. Oh, now, I know this is your guys' favorite cheese. And we have one on the plate, but I'm not going to make you eat it right now. We'll have it a little later. ก็อันนี้กลุ่มที่3แล้วนะคะจริงคุณเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่ชีสที่เราชอบมากที่สุดนะมีไว้ให้ด้วยแต่เดี๋ยวจะให้ชิมไม่ต้องชิมนะคะ So I'm actually just going to skip this one and I'll back up to it in a few minutes. เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปก่อนมาดูชีสกึ่งนุ่มค่ะ The next cheese we're actually going to taste is in the category that has the most number of cheeses in it, semi-soft. คุณเขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนเป็นชีสกึ่งนุ่มนะคะซึ่งเป็นชีสชนิดที่เรียกว่ามีประเภทของชีสอยู่ในกลุ่มเนี้ยเยอะที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ชิมตัวนี้ We're going to have the little triangle shaped one that's kind of just generic white looking. สีขาว That cheese is a California original. It's probably the most famous cheese made in California, and it is called Monterey Jack. ค่ะตัวชิ้นสามเหลี่ยมสีขาวๆนะคะอันนี้จะเป็นชีสกึ่งนุ่มที่มีชื่อเสียงถ้าจะได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุดเลยของแคลิฟอร์เนียแล้วก็มีจุดกำเนิดที่แคลิฟอร์เนียนะคะมันชื่อว่า Monterey Jack ค่ะ Now your parents taught you don't play with your food. I know my mom did. Today
play with your food. ส่วนใหญ่เราจะถูกสอนมาว่าอย่าเล่นอาหารใช่ไหมคะแต่เดี๋ยววันนี้คุณท็อปบอกว่าเราต้องเล่นกับมันค่ะ You want to take the cheese and open it up, maybe even squeeze it and smell it immediately. วิธีการชิมนะคะบีบก่อนเลยค่ะเสร็จแล้วก็ดมค่ะดมแล้วก็บี้ชีสดูเนื้อสัมผัสมันแล้วก็ชิม The aroma on the outside of the cheese is so volatile that it evaporates in a matter of seconds. กลิ่นของชีสข้างนอกนี่มันระเหยเร็วมากนะคะเพราะนั้นบีบแล้วก็รีบดม So these cheeses were cut an hour or two ago. The outside has almost no smell anymore. ค่ะที่ให้ต้องบีบนั่นเพราะอะไรคะกลิ่นมันหายไปหมดแล้วแต่ตอนตัดใช่ไหมคะเพราะนั้นเราต้องบีบให้มันแตกแล้วก็ดมกลิ่น But as soon as you open it up, you'll get the aroma of that cheese. พอเราบีบแล้วเราจะได้กลิ่นแล้วนะคะดม And aroma is a huge part of your tasting process. แล้วก็กลิ่นนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญมากเลยในกระบวนการชิม Now, once you put that cheese in your mouth, the first thing that you notice probably is that it's really creamy. พอใส่ปากเป็นไงคะมันจะรสชาติเป็นครีมใช่ไหมคะ It really just melts in your mouth. แทบจะละลายในปากเลยทีเดียว And that is because these cheeses all melt well. เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะชีสกลุ่มนี้นะคะเป็นชีสที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการละลายดีมาก That is their biggest use, is melting. They melt better than any other style of cheese in the business. และนี่ก็เป็นสิ่งที่ชีสกลุ่มนี้ถูกใช้เยอะนะคะเพราะคุณสมบัติในเรื่องของการละลายเนี่ยได้ดี So for these cheeses, you can cook it in, you can put it on top of a hot soup, and it will be melted before you get to your table. ดังนั้นชีสกลุ่มนี้นะคะจะไปทำอาหารเยอะมากทั้งใส่เข้าไปเป็นส่วนผสมของอาหารนะคะหรือว่าเอาไปโรยหน้าก็ได้พอเราโรยหน้าปุ๊บพอเราไปวางเสิร์ฟเนี่ยมันก็จะละลายพอดีเลย And because these cheeses have a good fat content and high moisture, they will pick up flavors that you use with them very well, just like butter does. เพราะฉะนั้นเนื่องจากชีสกลุ่มนี้มีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งเนยนะคะมันเนยอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นทำให้มีรสชาติดีมากเลยเวลาที่เราเอาไปใช้ And that cheese that you just ate is one of the ones that I love to introduce to new markets because it's so easy to eat. แล้วมันก็จะเป็นชีสมอสซาเรลล่าแจ็คนี่นะคะเป็นชีสที่คุณท็อปชอบแนะนำให้คนที่เพิ่งเริ่มหัดทานชีสทานเพราะว่ารสชาติมันดีเป็นชีสที่รสชาติดี There's almost nobody that doesn't like that cheese. แทบจะไม่มีใครไม่ชอบรสชาติของมอสซาเรลล่าแจ็คนะคะ Mild, creamy, buttery, a little nutty, and it melts like crazy. Everybody likes that cheese. เป็นไงคะรสชาติมันอ่อนใช่ไหมคะมีกลิ่นเนยนะคะเข้มข้นนะคะแล้วก็ละลายได้ดีเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยทานมอสซาเรลล่าแจ็คก็จะรู้สึกว่าโอเคชอบนะคะ And that's one of the cheeses that I use in cooking the most. Anytime I want a real creamy, cheesy gooiness, I go for Monterey Jack because it has about the best melt of almost any cheese in the world. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นชีสที่คุณท็อปใช้เยอะมากนะคะเพราะว่ามันเอาไปทำอาหารได้หลากหลายอาหารในคุณสมบัติในเรื่องของการละลายของมันเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเอาไปประกอบอาหารได้เยอะมากเลย I'm going through these quick because we got a lot to cover, but is there any questions on semi-soft? ค่ะถ้ามีคำถามเกี่ยวกับชีสที่เป็นกึ่งนุ่มถามได้เลยค่ะ Sure. Gouda, Edam, Havarti, almost, there's probably 500 or 600 cheeses in this category. ในกลุ่มนี้มีตั้ง500-600 ชนิดนะคะที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นเนี่ยนะคะกูด้านะคะอีแดงฮาวาร์ตี้นะคะ Cheeses that you may have heard of from Europe, like Fontina and Raclette and all those, they're all in this category. ก็คือชีสรวมทั้งชีสที่มาจากทางยุโรปนะคะพวกฟรอนติน่านะคะแล้วก็ชีสอื่นๆอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะจัดอยู่ในเป็นประเภทชีสกึ่งนุ่มแบบนี้ Now, you guys have all heard of Edam and Gouda. รู้จักใช่ไหมเราเคยได้ยินนะคะอีแดงกับกูด้า Or if you're from Holland, that's pronounced Gouda. ถ้าเป็นคนฮอลแลนด์จะออกเสียงว่าเกาด้านะคะ In America, we say Gouda. The difference between this and this, the fat content. คว
ความแตกต่างระหว่างกูด้ากับอีแดนนะคะก็คือปริมาณของไขมันค่ะ Gouda is a whole milk cheese, and that's why when you make a wheel out of it, the edges get round because it kind of sags. It's a high-fat cheese, like the Monterey Jack you just tasted. กูด้านี่ทำจากนมเราเรียกว่านมเต็มมันเนยนะคะแล้วก็จะทำเป็นก้อนกลมๆ If you take the milk and take some of the fat out of it, some of the cream, and then make the cheese from it, you can call it edam, and you can see that it has very square edges because it's firmer, because it has less fat, more protein. อีแดนนี่เขาจะเอาไขมันบางส่วนออกเพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะแน่นกว่าจะแข็งกว่านะคะเราจึงเห็นเขาทำอีแดนเนี่ยเป็นทรงเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแต่ว่ากูด้าเนี่ยมันจะเป็นทรงกลมนะมันมีแฟตเยอะกว่า And in Holland, this one is used as the cooking cheese. This one is used as the slicing cheese. เพราะฉะนั้นกูด้านะคะในฮอลแลนด์ส่วนใหญ่จะใช้เอาไปประกอบอาหารนะคะแต่ว่าอีแดนเนี่ยก็ใช้เอาไปสไลด์เป็นแผ่นมันเฟิร์มกว่าค่ะมันแน่นกว่า Havarti actually is typically made not just with whole milk, but with milk that they add cream to, called double creme. So it's even higher in butter fat. นี่ถ้าเป็นฮาวาตี้นะคะก็จะเป็นชีสที่ไม่ใช่แค่ใช้โฮลมิลค์ธรรมดานะมีการเติมครีมเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นฮาวาตี้นี่ก็จะมีปริมาณของไขมันมากขึ้นไปอีก Judy, that good? Cool. She's my boss. Oh, lots of applications, and let's move on. ใช้ได้เยอะมากเลยค่ะไปกลุ่มต่อไปค่ะ Now, I'm not going to make you guys eat pizza mozzarella because it makes great pizza, but God, it's a boring cheese. ก็กลุ่มนี้นะคะเป็นชีสที่ให้ความยืดนะที่ใช้ทำพาสต้าแต่ว่าจะไม่ได้ชิมนะคะเพราะว่ามันเอาไปทำพิซซ่านะอร่อยค่ะแต่ชิมเปล่าๆนี่รสชาติมันน่าเบื่อมากไม่มีรสชาติค่ะ The original cheese in the pasta filata family was fresh mozzarella. ชีสตัวแรกเลยนะคะที่อยู่ในกลุ่มของชีสที่ให้ความยืดก็คือมอสซาเรลล่าสดนะคะที่เราเห็นก้อนกลมๆ Now, if you take fresh mozzarella when it's still hot and melty and they're forming it into a ball, if you make it into a cup and fill that cup up with heavy cream and maybe some cottage cheese or some ricotta, you end up with burrata. ทีนี้ถ้าเกิดว่าในตอนที่เราทำตัว fresh mozzarella นะคะเราใส่ไว้ในถ้วยเนี่ยแล้วเราก็เติมพวก cottage cheese ลงไปเติมครีมลงไปนะคะเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า burrata. And that has fresh mozzarella around it and then cream and usually ricotta on the inside. So when you cut into it, it just kind of oozes onto the plate. เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเวลาที่เราทานนะคะเปลือกข้างนอกมันจะเป็น fresh mozzarella ที่เนื้อมันจะเฟิร์มๆเหนียวๆนะคะถ้าเกิดตัดออกมาข้างในก็จะเหมือนเป็นครีมแล้วก็จะมีแบบว่า ricotta cheese นะคะอยู่ข้างใน And I gotta say that burrata, if it's a good burrata, is so good. It makes your knees weak, man. ฟังดูก็น่าอร่อยนะคะ I can't even have it at my house. Why? Because I eat it all right now. เก็บไว้ไม่ได้นะคะมีเท่าไหร่ก็ทานหมด The only cheese in this family that really can be aged is provolone. ในชีสกลุ่มนี้นะคะตัวที่เก็บไว้นานนะคะมีอายุนานเนี่ยก็คือโปรโวโล Is that a question? No. Oh, damn. Okay. Now, the process of making pasta filata, that word means spun paste or spun curd, and that refers to the make process for producing the original cheeses. ชื่อของชีสกลุ่มนี้พาสต้าฟิลาต้าเนี่ยมันมาจากกระบวนการผลิตนะคะก็คือเหมือนการทำให้ชีสเนี่ยยืดออกนะคะมีการทบแล้วก็ยืดแล้วก็ทบนะคะมันถึงเป็นชื่อที่มาของกลุ่มชีสพาสต้าฟิลาต้า They would take the fresh curds and put them in really hot water, like 70 degrees C, and get them soft, and then stretch them, and fold them, and stretch them, and fold them, and stretch them, and fold them, and stretch them, fold them, stretch them, and an hour later, you have string cheese. แล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นการ
นวดแล้วก็ยืดนะคะเอารีดน้ำนมเนี่ยเอาเนื้อนมนะคะมานะคะแล้วก็ให้ความร้อนแล้วก็ทำการนวดนึกภาพการทำบะหมี่อ่ะถ้าเป็นบ้านเราก็นึกการทำบะหมี่คือนวดยืดทบยืดทบยืดทบนะคะมันก็จะได้ชีสที่มีลักษณะให้ความยืดแบบนี้ Now that stretching and folding lines up all the protein and that's why it strings like a cooked chicken breastเพราะฉะนั้นในกระบวนการทำแบบนี้ก็จะทำให้เส้นใยโปรตีนมันเรียงตัวยาวใช่ไหมคะเนื้อของมันที่เป็น string cheese นะคะจะเหมือนเนื้ออกไก่อะค่ะคือเป็นเส้นนะคะ Now about what year is this? About 55 or 60 years ago, people in America decided they wanted pizza and they wanted it everywhere in America. Well, you can't ship that cheese everywhere in America because it has a shelf life of that long. ทีนี้เมื่อ 5-60 ปีที่แล้วนะคนทั่วอเมริกาชอบทานพิซซ่ามากเลยแต่ว่ามันเป็นการยากที่จะส่งไอตัว fresh mozzarella ออกไปได้เพราะว่าอายุการเก็บมันสั้น So we developed low moisture part skim and low moisture whole milk mozzarella เขาก็เลยพัฒนาตัว mozzarella นะที่เราเรียกว่าเป็น low moisture นะคะก็คือมีความชื้นต่ำนะมีทั้งการทำจากนมพร่องมันเนยแล้วก็ทำจากนมที่เป็นมันเนยAnd that is what goes on pizza. และนั่นก็คือสิ่งที่เราไปใส่ในพิซซ่าทุกวันนี้นะคะ We'll talk more about that later. ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังเพิ่มขึ้น Now, one of the things that made cheese, particularly pizza, possible for all of you to taste was the process of learning to freeze those cheeses.สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะได้ชิมพิซซ่ากันนะคะก็เพราะว่าชีสชนิดนี้สามารถที่จะเก็บด้วยการแช่แข็งได้ชีสอื่นๆทำไม่ได้นะคะ And everybody in every seminar someone asks me, "Can I freeze my cheese?" And the answer is a resounding no. หลายๆคนชอบถามนะคะว่าชีสเนี่ยแช่แข็งได้ไหมนะคะซึ่งคำตอบก็คือไม่ได้นะคะ Can you freeze vegetables? Do they come back the same? No. แช่ได้ไหมคะผักเอาไปแช่แข็งเป็นไงคะ Same thing. เหมือนกันเลย You freeze cheese and thaw it doesn't come out like it went in. ถ้าเอาชีสทั่วๆไปแช่แข็งนะคะพอออกมาละลายนี่เรียกว่าหมดสภาพ But these people figured out a way of making the cheese so that the protein bonds instead of being rigid, are a little flexible so that when they freeze it in their flash freezers, it bends but doesn't separate. เพราะนั้นเนี่ยเขามีการคิดค้นชีสกลุ่มนี้ค่ะผู้ผลิตเขาคิดวิธีการขึ้นมาก็คือสามารถทำให้โปรตีนเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยโครงสร้างโปรตีนมันจะแข็งถ้าเราไปแช่แข็งเนี่ยแล้วออกมาละลายมันจะแตกค่ะแต่เขามีวิธีการทำให้โครงสร้างของโปรตีนเนี่ยมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไปแช่แข็งนะคะแล้วก็เอาออกมาละลายมันจะยังคงคุณสมบัติของความยืดหยุ่นอยู่ But that process is only workable in their specific commercial freezers. They have a very rigid way of doing it. If you don't do it right, you destroy the cheese. So don't try this at home. คือกระบวนการตัวนี้นะคะต้องทำเหมือนกับในโรงงานอุตสาหกรรมเพราะมันเป็นการลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วนะคะเป็น fast freezing คืออย่างเร็วเลยเราไม่สามารถทำได้ด้วยตู้เย็นที่บ้านนะคะซึ่งถ้าทำผิดวิธีใช้อุณหภูมิผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียสภาพ And if you are running a pizza shop using mozzarellas and it's coming in frozen, keep it frozen until you need to use it. เพราะฉะนั้นถ้าท่านเปิดร้านพิซซ่านะคะถ้าจะใช้ชีสชนิดนี้นะคะเวลาเราสั่งมามันแช่แข็งมานะคะให้เก็บไว้ในลักษณะแช่แข็งไว้อย่างนั้นจนกว่าจะถึงเวลาที่เราอยากจะใช้มัน One of the things that everybody likes to see on their pizza is big, long, stringy cheese piece. Lots of strings, right? ใช่ไหมคะเวลาเราไปทำพิซซ่าสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นเลยเวลาจะทำพิซซ่าคืออะไรคะตัดขึ้นมาแล้วชีสยืดนะคะยิ่งยืดมากยิ่งน่าทาน With mozzarella, that is 100% based on its age. ซึ่งความยืดของมอสซาเรลล่านั้นนะคะ 100% อยู่ที่อายุของเขาค่ะ
The shelf life for that cheese in a refrigerator is probably 6 months or more. อายุการเก็บนะคะที่เขาเขียนไว้บนฉลากอาจจะมีถึง6 เดือน But from the day that you have thawed that cheese, when it's completely thawed and ready to go, within 21 days, half of the stretch is gone. เพราะฉะนั้นแต่ว่าทันทีที่ท่านเอามันมาละลายนะคะจนถ้ามันละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมีเวลา21 วันนะภายใน21 วันนั้นความยืดของเจ้าตัวชีสเนี่ยมันจะลดลงไปอย่างน้อย 50% So if your shop goes through 100 kilos of mozzarella a week, you need to be bringing out 100 kilos on Thursday and start it to thaw over the weekend, use it on Monday, and be done on Sunday. Start over with new cheese every week and you'll always have a great stretch. เพราะฉะนั้นวิธีการนะคะเก็บรักษาชีสที่ดีและใช้ให้ได้ประโยชน์ก็คือว่าเมื่อเราจะมาใช้ให้เอาออกจากช่องแช่แข็งมาไว้ในช่องธรรมดาซึ่งคุณแนะนำว่าประมาณ4 วันก็คือสมมติเราออกมาวันพฤหัสใช่ไหมคะแล้ววันจันทร์เนี่ยเราก็ใช้ได้ทันทีที่เราเอามันออกมาแล้วมันละลายแล้วเรามาขูดแล้วนะคะใช้ให้หมดภายใน1 สัปดาห์ค่ะ What do you do with these cheeses? Well, there's lots of applications. Most every Italian type food known uses some form of mozzarella. But let's face it, that's what it's really for. ก็คือส่วนใหญ่เอามาทำนะเป็นอาหารพวกอาหารอิตาเลียนนะเราก็คุ้นเคยกันดี Let's see. We're going to be talking more about pizza later. Any questions right now on just the mozzarella, provolone? Yes! Woohoo! I was just wondering about in terms of taste between mozzarella and provolone, like what's the difference? Can you substitute? God, that's a great question. I am so glad you asked it. Go ahead, repeat that so they know. ค่ะก็คือมีคำถามนะคะว่าอยากจะรู้ว่าโปรโวโลนกับมอสซาเรลล่าเนี่ยรสชาติต่างกันไหมมันใช้แทนกันได้ไหม Provolone and mozzarella are made in virtually the same way, but provolone has a lot more of the starter cultures that produce flavor in cheese, so it will always have more flavor than mozzarella. โปรโวโลนนั้นนะคะกับมอสซาเรลล่าทำคล้ายคลึงกันเลยแต่ว่าตัวโปรโวโลนเนี่ยก็จะมีรสชาติมากกว่าเข้มข้นกว่า When it's mild, it is almost the same texture as whole milk mozzarella. ถ้าเทียบกันนะคะไมล์โพโลหรือโพโลที่มีรสอ่อนเนี่ยมันจะเทียบรสชาติจะประมาณเดียวกับตัวที่เป็นมอสซาเรลล่าแบบเป็นมันเนย And in this stage, it has a little bit more flavor than whole milk mozzarella. แต่จะมีรสชาติเข้มข้นกว่ามอสซาเรลล่านิดหน่อย But you take that cheese and age it out for 1 to 2 years, and it has a lot more flavor. แต่ถ้าเก็บไว้อีก 1-2 ปีนะคะโพโลตัวเดิมเนี่ยเก็บไว้อีก 1-2 ปีรสชาติมันจะเข้มขึ้นมากๆ And I am not kidding you that I used to be married, and my father-in-law gave us a 20-kilo piece of provolone when we got married in 1989. เราไม่หลอกกันเลยนะคะคุณพ่อเคยแต่งงานแล้วพ่อตานะคะให้โพโลนก้อนขนาด20 กิโลกรัม20 กิโลกรัมไหม 20 kilo. 20 กิโลกรัม I still have about 6 kilos of that อันนี้ยัง cheese. เหลืออยู่60 กิโลกรัมนะตั้งแต่ปี 1989 you say 1989 นะคะ You do the math. ลองคำนวณดู Let me tell you, when I make a pizza at my house, I use about 90% this and about 10% that. And you can smell it cooking from outside. คุณท็อปบอกเวลาทำพิซซ่าที่บ้านนะคะก็จะใช้โฮลมิลค์มอสซาเรลล่าประมาณ 90% และ 10% เนี่ยใช้โพโลนที่ดูว่าใช้นิดเดียวเอง 10% แต่ปรากฏว่ากลิ่นเป็นไงคะหอมฟุ้งมากเลยได้กลิ่นจากข้างนอกบ้านเลยทีเดียว And I have been trying to get pizzerias in America for 25 years to put that in their blend because just a little of it gives you such an intense cheese flavor with no extra calories and not that much extra cost since you're only using a little bit. ซึ่งคุณท็อปพยายามจะบอกให้น้ำพิซซ่าในอเมริกาใช้ตัวโพโลนเนี่ยเนื่องจากว่าทำไมคะกลิ่นมันดีมากเลยกลิ่นมันหอมฟุ้งเลยเวลาใช้จะรู้สึกเหมือนมีกลิ่นชีสเยอะทั้งที่ใช้ในปริมาณที่ไม่มากแล้วก็ต้นทุนก็ไม่ได้แพงไปมากเลยนะคะ I like her.
She not only asks questions, but she asks good questions. คำถามที่ดีนะคุณท็อปชอบจริงคุณท็อปชอบคำถามนะคะใครมีคำถามถามได้ So that's pizza stuff. We're going to talk about how to blend the cheeses to get your best performance later, but you now know the basics of mozzarella and provolone. โอเคนี่เราจะมาพูดเรื่องพิซซ่านะคะก็ทีหลังก็ว่าเรารู้เรื่องเบสิกของพิซซ่ากับชีส Any other questions? No. มี Okay. คำถามไหมคะ Now we move on to the single most popular cheese in the world. ชีสที่โด่งดังที่สุดในโลกนะคะเป็นชีสกึ่งแข็งก็คือเชสเตอร์ชีส Blue cheese is my favorite cheese in the world, and I'll explain later why. But if you said I only got one cheese to eat for the rest of my life, it would be this one right here. จริงๆแล้วคุณท็อปเนี่ยชอบทานบลูชีสที่สุดเลยแต่คุณท็อปบอกว่าถ้าต้องเลือกชีสชนิดเดียวเท่านั้นที่จะทานจากนี้ไปไม่ทานชีสชนิดอื่นแล้วจะเลือกอย่างเดียวนะคะคุณท็อปบอกขอเลือกเชสเตอร์ชีส That is a true English style raw milk made in a big 30-kilo wheel cheddar, just like they've been making for 500 years, and that's made in California. ก็คือตัวเชสเตอร์ชีสเนี่ยนะคะเป็นชีสสไตล์อังกฤษนะคะซึ่งก้อนหนึ่งอาจจะใหญ่ขนาดสัก30 กิโลกรัมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นชีสที่ทำในแคลิฟอร์เนีย And it's aged for 18 months. มีอายุ18 เดือน And let me tell you, that's a lot of flavor. แล้วก็รสชาติดีมาก You can use that cheese as table product. You can put it on a soup. You can put it on a salad. You can put it in a soup. You can put it on anything you want. And whatever you put it on is going to get a lot of flavor. คือใส่ได้ในทุกๆอย่างเลยมาทานเป็นเทเบิลชีสก็ได้ทานเปล่าๆนะคะก็ได้ไปโรยใส่ซุปใส่สลัดก็ได้จะเติมเข้าไปในซุปก็ได้ไม่ว่าจะใส่ในอะไรอร่อยหมดนะคะ Now cheddar is a cheese that can be aged in the right conditions and by professionals for a long time. I have them going back 23 years. เชสเตอร์ชีสนี่เป็นชีสที่เก็บได้นานมากๆนะแต่ต้องเก็บอย่างถูกต้องนะคะอย่างแบบมืออาชีพนะคะคุณท็อปเองมีชีสอย่างเงี้ยที่บ้านเก็บไว้23 ปีแล้วค่ะ And it changes as it ages. It gets drier. It gets crumblier. It gets much more intense. And the protein bonds that hold it together start to break down. ก็ชีสที่เก็บไว้มันก็จะแห้งขึ้นนะคะพอเก็บยิ่งเก็บนานแห้งขึ้นแล้วมันก็ร่วนด้วยนะคะแล้วก็มันก็จะเริ่มเหมือนกับว่าไอตัวใยโปรตีนของมันนะคะก็จะเริ่มเหมือนกับแตกนะคะ When cheddar is young, it's called mild cheddar. And when it's mild, cheddar and Colby are almost exactly the same cheese. เชสเตอร์นี่ตอนอายุน้อยๆนะเชสเตอร์เด็กเนี่ยมันรสชาติคล้ายๆกับชีสอีกตัวหนึ่งก็คือคอร์บี้จะคล้ายๆกันเลยนะคะ But because of the way Colby is made, it never ages. It stays as tasting pretty much like mild cheddar for its whole life. แต่ว่าคอร์บี้เนี่ยเป็นชีสที่เราไม่ได้เก็บบ่มไปนานนะคะเพราะฉะนั้นรสชาติก็จะเหมือนกับเชสเตอร์ที่เป็นใหม่เป็นเชสเตอร์รสอ่อนนะคะ And if you want to use cheddar cheese as a shredded product on top of a salad or to just put on top of a hamburger, mild cheddar or Colby work great. อันนั้นถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้แบบว่าขูดเป็นเส้นโรยใส่สลัดนะคะหรือว่าใส่บนแฮมเบอร์เกอร์นะคะใช้ไมล์เชสเตอร์หรือว่าใช้คอร์บี้เพอร์เฟกต์เลยค่ะอร่อย But if you want to use that cheddar in anything where you're going to want it to melt and become creamy in a sauce, like macaroni and cheese, or cheddar rarebit sauce, or any cheese soup, that cheese better be at least 6 months old or more. แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปทำเป็นชีสซอสนะคะหรือจะไปใส่ในซุปอยากให้มันมีกลิ่นเข้มข้นขึ้นอย่างน้อยต้องเป็นเชสเตอร์ที่มีอายุ6 เดือนขึ้นไป And for that application, older is better. The older it gets, the easier it is to put into a sauce or a soup. It dissolves beautifully. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปใช้แบบนั้นนะคะยิ่งอายุมากยิ่งชีสที่มีอายุนานขึ้นยิ่งดี So now you get to taste another cheese, and it's the orange colored ones. หยิบขึ้นมาชิมนะคะชีสต่อไปที่จะชิมนะคะคือชิ้นสีส้ม And again,
Smell it. อย่าลืมเล่นกับมันก่อนนะคะดมบีบดมบี้มันดูชิม This cheese has aroma. มีกลิ่นใช่ไหมคะ And when you taste this cheese, it actually has a little bit of a fruitiness to it. เวลากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบผลไม้หน่อยๆนะคะ That is sharp cheddar. It's aged about 9 months. อันนี้เราเรียกว่าชาร์ปเชสด้านะคะอายุเก็บประมาณ9 เดือน And you see that as you chew that cheese, it just dissolves into perfect creaminess in your พอ mouth. เคี้ยวก็ละลายค่อยๆละลายเต็มปาก It does not hold a rubbery texture. It just melts. คือพอเคี้ยวเนี่ยมันก็จะละลายมันจะไม่ได้เป็นก้อนเหนียวหรือว่าเป็นลักษณะหยุ่นๆเป็นชิ้นนะคะ If this was Colby or mild cheddar, it would be much more firm and much more crumbly, almost like a hard cheese. It does not get creamy in your mouth like this does. แต่ถ้าเป็นไมเชสด้าหรือเป็นคอบี้เวลาเราทานนะคะมันจะไม่ได้ละลายเป็นครีมออกมามันจะค่อนข้างร่วนกว่าเป็นเม็ดๆมาก And also in this category are a number of California original cheeses. All 3 of these are unique California original cheeses. ทั้ง3ตัวนี้ก็เป็นชีสที่มีต้นกำเนิดในแคลิฟอร์เนียนะคะที่อยู่ในกลุ่มของชีสกึ่งแข็ง All made by one person, actually in this case one woman, and they own the recipe, they developed them from scratch, and nobody else in the world makes those cheeses. ก็คืออันนี้ชีส3ตัวนี้คิดค้นโดยสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่มีใครในโลกนี้จะทำชีสได้แบบ So these cheeses are used in lots of applications. They're typically very rich tasting. They have a kind of almost a tropical fruitish flavor to them. They definitely become sharper with age. ก็ชีสชนิดนี้นะคะยิ่งบ่มนานอย่างที่บอกค่ะรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นอาจจะมีกลิ่นของรสถั่วรสผลไม้นะคะแล้วก็รสชาติก็จะยิ่งมีความซับซ้อนมากขึ้นเมื่ออายุของมันมากขึ้น And their applications are pretty much in almost any type of American cooking, Mexican cooking. Cheddar is the most used cheese in cooking outside of mozzarella. อันนี้เอาไปใช้ได้เยอะแยะมากมายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะทั้งอาหารอเมริกันอาหารเม็กซิกันนะคะแล้วก็คือถ้านอกจากมอสซาเรลล่าแล้วเนี่ยพวกเชสเตอร์ชีสเนี่ยเอาไปใช้ได้เป็นอีกกลุ่มที่ใช้ได้เยอะมากๆเลยเนี่ยอาหารหลากหลายชนิด You guys all know grilled cheese sandwiches? Have you had those here? รู้จักไหมคะกริลชีสแซนด์วิช You ever make them at home? When you cook it and the cheese comes out the side of the bread and gets on the griddle and gets all brown and bubbly, isn't that always the best part? เคยทำไหมคะกริลชีสที่เด็กๆชอบทานนะคะเวลาที่เราไปย่างอยู่บนกระทะนะคะชีสมันจะค่อยๆละลายแล้วก็ส่วนที่มันโดนกระทะค่ะมันจะเริ่มเดือดแล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลซึ่งเป็นส่วนที่อร่อยสุดๆเวลาที่เราทาน The same thing that makes that the best part of your grilled cheese sandwich is the reason that pizza with browned cheese on the top tastes so good. เหตุที่ชีสที่เป็นสีน้ำตาลอร่อยนะคะก็คือมันนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พิซซ่าอร่อยคือการที่ชีสเนี่ยมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสีน้ำตาลตรงนั้นอาจจะทำให้เกิดเหมือนกลิ่นและก็รสนะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นคือสิ่งที่ทำให้พิซซ่าเนี่ยเป็นของอร่อย If you take sugar and add heat, you get caramels. Do they taste the same? ถ้าเอาน้ำตาลใส่มือข้างนึงนะคะแล้วก็ให้ความร้อนกับน้ำตาลจนกระทั่งเรารู้ใช่ไหมว่าน้ำตาลเนี่ยพอโดนความร้อนจะกลายเป็นคาราเมลใช่ไหมทั้ง2อันนี้เป็นน้ำตาลเหมือนกันแต่อันนึงผ่านความร้อนอีกอันนึงไม่ผ่านรสชาติเหมือนกันไหมคะคาราเมลกับน้ำตาลทรายรสชาติเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกัน When you take cheese and brown it, as a fancy French word called the Maillard reaction, browning protein, it creates hundreds of new flavor molecules that were not there a minute ago. ค่ะคุณพ่อบอกว่าชีสก็เหมือนกันค่ะถ้าเราเอาชีสที่ยังไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะกับชีสที่ผ่านความร้อนไปแล้วมันจะมีกระบวนการทางเคมีนะคะซึ่งเป็นการทำให้ชีสเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและการเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนั้นจะสร้างโมเลกุลของโปรตีนที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากทำให้กลิ่นของชีสและรสของมันเปลี่ยนไปมากมาย And that is why a pizza without any browning isn't a pizza. It's cheese toast. เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทานพิซซ่านะคะที่หน้าชีสไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะคุณท็อปบอกว่าเราไม่เรียกว่าพิซซ่าเราเรียกว่าขนมปังปิ้งแบบว่าอะไรนะขนมปังราดชีสอะค่ะนะคะ
Any questions on the cheddar that you มี ate? คำถามเกี่ยวกับเชสเตอร์ชีสไหมคะ Boy, you guys are easy. All right, hard cheeses. These are the ones that are grateable and sometimes shreddable and are used in lots of cooking applications and have a shelf life of pretty much forever. กลุ่มที่7ค่ะเป็นชีสแข็งนะคะก็คือสามารถเอาไปขูดได้เอาไปขูดเป็นเส้นก็ได้ขูดเป็นผงก็ได้นะคะแล้วก็เป็นชีสที่มีอายุการเก็บยาวนาน Now you should have a cheese on there that has a little cocoa-looking rind to it. ลองดูนะคะ It looks like a hard cheese. จะมีชีสนะคะที่ตัดเป็นชิ้นแล้วตรงขอบจะมีสีเหมือนสีน้ำตาลโกโก้นะคะอยู่ It's very dense. It's called dry jack. นะคะชีสตัวนี้เราเรียกว่า dry jack มีขอบเขาโค้ดไว้ด้วยน้ำมันโกโก้สีน้ำตาลนะคะ Now that cheese, like many cheeses made in the world, started out as an accident. ก็ dry jack นี่ก็ที่มาของมันก็เหมือนกับชีสอีกหลายชนิดทั่วโลกนะคะคือเกิดขึ้นโดยความบังเอิญ About 100 years ago, a guy in San Francisco that was warehousing cheese didn't rotate his stock properly. Monterey Jack, that started out as that soft, creamy cheese you had, got really dry. Dry Jack was born. ค่ะตัวนี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นสักประมาณ100 ปีที่แล้วนะคะที่ซานฟรานซิสโกคือว่ามีพ่อค้าคนหนึ่งแกไม่ได้เก็บสต็อกอย่างดีโรเทตไม่ดีลืมไอ้เจ้าก้อนมอนเทเรแจ็คเนี่ยที่เหมือนกับที่เราชิมตอนแรกนุ่มๆครีมๆนะคะลืมทิ้งไว้ในตู้เย็นจนกระทั่งไปเปิดเจอมานะปรากฏว่ามันกลายเป็นอย่างเงี้ยแห้งแข็ง They thought they had ruined 20,000 kilos of cheese. So before they threw it out, they figured they might as well taste it. And when they tasted it, they realized not only did they not ruin it, they made it better. นะคะก็ตอนแรกก็คิดว่าต้องโยนทิ้งแล้วตั้ง 20,000 กว่ากิโลนะคะแต่ว่าก่อนที่จะโยนทิ้งก็ลองชิมดูสักหน่อยนะสุดท้ายกลายว่าพอชิมแล้วไม่ใช่แค่ว่าต้องโยนทิ้งนะคะมันอร่อยขึ้นกว่าเดิมซะอีก Now Parmesan is made with part skim milk. They take some of the cream out before they make the cheese. So that is much harder body. พาเมซันนี่นะคะก็เป็นชีสแข็งอีกชนิดหนึ่งซึ่งทำจากนมข้นมันเนยก็คือเอาครีมบางส่วนของนมเนี่ยออกไปนะคะเพราะฉะนั้นพาเมซันเนี่ยมันจะแข็งกว่า Asiago, Northern Italian cheese, is made with whole milk. Dry Jack, also made with whole milk. อาเซียโก้นี่ก็เป็นชีสของAsiago, from whole milk. oh These are both whole milk. This is part skim. โอเคเป็นนมเป็นมันเนยนะคะเหมือนกับ dry jack นะคะ Now, I bet you not anybody in here had ever tasted that cheese before. What did you think of it? Who liked it? ในห้องนี้มีใครเคยทานไหมคะ I knew I liked her. Yeah, the dry jack. Who likes that dry ใคร jack? ชอบทานบ้างคะ dry jack อร่อยไหมคะ It's got a great nutty flavor to it, มีกลิ่นถั่วนะคะ and it's got a lot of flavor without being too strong. เข้มข้นแต่ว่าไม่เข้มเกินไป I think that is the ideal hard cheese to introduce into Asia. เราคิดว่าเป็นชีสที่เพอร์เฟกต์มากเลยที่จะนำมาให้คนเอเชียได้ลองทาน If you take that same cheese and add peppercorns to it while they're making it, it becomes papato. ถ้าเกิดเราใส่ตัวเปปเปอร์คอร์นลงไปนะไทยเนี่ยลงไปนะคะไอ้เจ้าดามันก็จะกลายเป็นชีสอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเปปเปอร์โต้ These cheeses have very low moisture content. They are often very nutty or fruity. They have a pretty strong flavor, but not overpowering. And they have a very long shelf life. ค่ะก็เป็นชีสที่มีความชื้นต่ำนะคะบ่มนานไปก็จะมีกลิ่นคล้ายๆถั่วหรือกลิ่นของผลไม้นะคะรสชาติเข้มข้นแล้วก็เก็บได้นานมาก And that cheese has been voted best cheese in America at the American Cheese Society twice. Best cheese in America. dry cheese นี่เคยได้รับการโหวตให้เป็นชีสที่ดีที่สุดในอเมริกาถึง2 ครั้งนะคะ What do you do with these hard cheeses? Well, you can put them on cheese boards. They're very common. Any kind of a cream sauce, fettuccine, Alfredo is typical with a hard cheese. Go ahead. ค่ะก็
ก็เอาไปทำได้หลายอย่างนะคะเป็นชีสที่ให้ทานเปล่าๆเป็นวางไว้บนชีสบอร์ดอย่างนี้ก็ได้นะคะไปทำซอสเป็นพวกสปาเกตตี้นะคะใช้เส้นเฟตตูชินี่นะคะเป็นซอสอัลเฟรโดก็ได้ They're used in pestos also, and let me tell you, most of you people think pesto is a product. There are dozens of different types of pestos. ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะชีสชนิดนี้เราจะไปใช้ในซอสเพสโต้เวลาเราพูดถึงซอสเพสโต้บางทีเราจะนึกว่ามันคือซอสชนิดหนึ่งใช่ไหมคะแต่คุณพ่อบอกไม่ใช่นะคะเพสโต้นี่มีเป็นพันๆชนิดเลยนะคะ The one you're most used to is the green one that has basil, parmesan, pine nuts, olive oil, maybe some garlic. ตัวที่เราคุ้นที่สุดเลยเพสโต้สีเขียวๆนะคะซอสเขียวๆที่ใส่พาสต้าเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบที่เราคุ้นเคยนะคะก็คือจากน้ำมันมะกอกนะคะตัวใบโหระพานะคะแล้วก็มี dry cheese ที่มักเราจะใช้เป็นพาร์เมซานแล้วก็มีเมสสนนะบางทีก็อาจจะมีกระเทียมนิดหน่อย But even within pesto genovese, you can make it with a different type of hard cheese. You can make it with different types of nuts. You can take the same herb and say, I'll use some basil, but I'm going to put some coriander in too, or maybe some flat leaf parsley. It's all pesto. นั่นจริงๆแล้วเพสโต้เป็นชื่อกลุ่มซอสนะคะคือเบสิกของมันเนี่ยมันก็คือจะมีน้ำมันแต่จะเป็นน้ำมันอะไรได้ก็ได้จะเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้น้ำมันวอลนัทก็ได้นะคะแล้วแต่เราจะลองเทสดูแล้วก็ประกอบไปด้วยผักนะที่มีใบสีเขียวซึ่งโดยทั่วไปใช้ตัวโหระพาใช่ไหมคะแต่บางทีใช้ผักชีก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะใช้ผักชนิดอื่นก็ได้เราสามารถเอามาลองสมุนไพรอื่นมาลองทำนะคะใส่ถั่วก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพายนัทวอลนัทก็ได้เป็นอัลมอนด์ก็ได้นะคะแล้วก็ชีสก็เป็น dry cheese นะคะซึ่งอาจจะไม่เป็นพาร์เมซานอย่างคุณท็อดเองก็ใช้เป็น dry jack นะคะ And that is about the only way I know of that you can get away with freezing cheese and vegetables. If you make pesto and put it in your little ice tray and freeze the cubes, you can keep those in your freezer for 6 months, thaw them out, and it will still taste like fresh pesto. ค่ะซอสเพสโต้นี่นะคะจริงๆแล้วเวลาเราทำแล้วนะคะสามารถเก็บไว้ได้นานมากเลยนะคะก็คือคุณเขาบอกว่าทำเสร็จแล้วนะคะเอาไอ้เจ้าซอสเพสโต้ไปใส่ในถาดน้ำแข็งแล้วก็แช่ไว้เก็บได้6 เดือนรสชาติไม่เปลี่ยนเวลาจะใช้ก็คือเอาซอสเนี่ยเอาบีเอาจะใช้กี่ก้อนก็หยิบมาให้มันละลายรสชาติเหมือนเดิม I make a huge batch in the summer and I'll make it with maybe 4 different versions with different cheeses and different nuts and then I freeze them all so that in the middle of the winter I can have the taste of summer. เพราะฉะนั้นอย่างคุณท็อปบอกที่บ้านนะคะนี้ทำทีเยอะๆเลยเวลาช่วงฤดูที่มีผักออกเยอะๆนะคะก็ทำไปเลยหลายๆสูตรทำสัก4 สูตรนะคะเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนถั่วเปลี่ยนชีสที่ใช้นะคะแล้วก็เก็บไว้ในช่องแข็งแล้วก็จะมีไอตัวเจ้าซอสเพสโต้ซอสเก็บไว้ทานนะคะได้อีกหลายเดือนเลย And just in case you guys have not tried grilling fruits, try it sometime. Some of the tropical fruits you guys have grill beautifully. ถ้าถามว่าเราได้เคยลองทานผลไม้ย่างไหมเอาผลไม้อะไรนะจะบอกว่า tropical fruit ก็คือผลไม้บ้านเราอะค่ะผลไม้ในเขตร้อนอย่างนี้นะคะเอาไปย่างนี่อร่อยมากๆ I have grilled pineapple. I have grilled mango. I have grilled papaya. I have grilled chiku. I have grilled durian. I've grilled virtually every fruit you guys have, and they all come out beautiful. ค่ะก็คือบอกว่าผลไม้เนี่ยไปย่างทานอร่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นสับปะรดเป็นมะม่วงเป็นทุเรียนเป็นมะละกอนะคะก็หลากหลายมีผลผลิตคงจะเอาไปลองย่างดูหมดบอกอร่อย Although I'll admit, my neighbors were not too happy when I grilled the durian. คือมาไม่ค่อยชอบนะคะ But when you grill fruit, it's the same thing as browning cheese. You create completely new flavors that were not in the original fruit. And they're wonderful. เวลาเราย่างผลไม้ค่ะเขาบอกมันมีเอฟเฟกต์เหมือนกับชีสที่เวลาเราย่างก็คือพอมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลรสชาติของผลไม้ก็จะเปลี่ยนไป Any questions on hard cheeses? มีคำถามเกี่ยวกับชีสแข็งไหมคะ No? You guys are too easy, man. All right. Now we're getting to smoked and flavored, which are really 2 completely different types of cheese. กลุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็นชีสรมควันแล้วก็เป็นชีสปรุงรสซึ่งจริงๆแล้วทั้งชีสรมควันกับเจ้าชีสปรุงรสนี่เป็นคนละเรื่องเลยนะคะ
smoked cheeses are as old as cheese making. They would make the cheeses, hang them in a room to dry, and build a fire in the corner to dry the room out. Smoke from the fire, smoke on the cheese. ก็คือสโมกชีสมันก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับชีสเลยนะคะทำชีสเสร็จสมัยก่อนเขาก็แขวนไว้ให้มันแห้งแล้วก็ในการที่แขวนไว้ให้มันแห้งก็มีการจุดเหมือนจุดควันจุดเตาเอาไว้นะคะเพื่อให้ห้องมันแห้งแล้วก็ควันจากไอ้เตาที่นั่นแหละมันก็รมควันชีส Now the big wedge-looking thing with the brown rind on it is smoked mozzarella. ค่ะชีสที่วางอยู่ในถาดของท่านนะคะที่มีขอบสีน้ำตาลนะคะที่เป็นชีสชิ้นใหญ่ๆกับขอบสีน้ำตาลอันนั้นเป็น smoked mozzarella นะคะเป็น mozzarella ที่รมควัน Smell it, taste it, ดมค่ะ and see how that smoked flavor just penetrates your whole palate. ลองดูค่ะรสชาติกลิ่นของมันนะกลิ่นลมควันค่ะ Why is smoking important? Because as human beings, we have been cooking on an open wood fire for 3 million years. ก็ลมควันมันสำคัญนะมันมีผลเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเคยชินกับกลิ่นของอาหารหรือการทำอาหารบนเตาไฟเตาฟืนนะเพราะฉะนั้นเราใช้อย่างนี้มา3 ล้านปี Your brain is hardwired that when you smell fat and protein burning, your mouth waters. คือความที่มนุษย์เคยชินอย่างนี้มาตั้งหลายล้านปีนะเพราะฉะนั้นเวลาเราได้กลิ่นของไขมันหรือโปรตีนที่ย่างนะคะทันทีที่ได้กลิ่นปุ๊บน้ำลายมาเลยโดยที่ไม่ต้องรู้สึกหิวนะคะ And I don't care if you're vegetarian. I don't care if you're a Muslim. I don't care if you're Buddhist. I don't care who you are. If you walk down the street and you smell somebody roasting a pig, your mouth waters. คือมันไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติไม่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อวิธีการกินอาหารเราเลยนะคะถ้าได้กลิ่นคือมันเป็นเรื่องของสมองอีกเหมือนกันคือเคยชินพอได้กลิ่นอย่างนี้ปุ๊บกลิ่นย่างเนื้อหรือย่างหมูเนี่ยน้ำลายมันจะสอ And about 5 minutes after your mouth starts watering, your stomach says, "Feed me." ท่านว่าจริงไหมคะภายใน5 นาทีนะถ้าเกิดว่าได้กลิ่นน้ำลายสอเมื่อไหร่ปั๊บท้องมันจะร้องนะคะ So when you cook with smoked cheeses or use smoked meats or anything that has that smoked flavor, you actually get hungrier just by smelling it. เพราะฉะนั้นการที่ประกอบอาหารด้วยของที่เป็นพวกลมควันนะคะไม่ว่าจะเป็นชีสลมควันหรือเนื้อสัตว์ลมควันเนี่ยจะทำให้หิวมากขึ้น And the other thing I've noticed about smoked cheeses, they have a gender bias. Women love smoked cheese. คุณท้อสังเกตเห็นว่าแปลกมากเลยสำหรับชีสลมควันหรือของลมควันนะคะมันมีความแตกต่างระหว่างชายและหญิงเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบชีสลมควันมากๆผู้หญิงทุกคนชอบกลิ่นของชีสลมควัน I don't care if you're in America, in North Africa, in Asia, in South America, women love smoked cheese. My ex-wife would kill me if I ran out of smoked cheese. ก็คือว่าผู้หญิงนะคะทุกเชื้อชาติที่คุณท็อตพบนะคะก็คือชอบสโมกชีสมากแล้วก็ภรรยาเก่าคุณท็อตเนี่ยจะโมโหมากนะคะถ้าเกิดว่าสโมกชีสหมดที่บ้านก็คือต้องมีไว้ตลอด Men, yeah, some yes, some no, but if you cook with it, everybody likes it. แต่ว่าผู้ชายอาจจะบางคนก็ชอบกลิ่นของสโมกชีสบางคนก็ไม่ชอบนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปประกอบอาหารแล้วส่วนใหญ่จะบอกว่าหอมน่าทาน Now what's important when you're dealing with smoked cheeses, I'll go back for a minute, but you want to be able to tell whether it is naturally smoked or chemically smoked. สิ่งที่สำคัญในเรื่องของชีสถ้าเราจะซื้อเป็นชีสที่เป็นสโมกชีสนะคะหรือชีสลมควันนะสำคัญว่าท่านจะต้องแยกให้ออกระหว่างการลมควันแบบธรรมชาติกับการใช้เคมีให้ได้กลิ่นของการลมควัน If you looked at the whole loaf of cheese that this came out of, you would see that one end of it is really heavily smoked, where it sat next to the smoker. So it's not quite even all the way around. That is the sign of naturally smoked cheese. เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อชีสลมควันลองดูนะคะถ้าก้อนชีสนั้นสีไม่เสมอกันมีสีเข้มสีอ่อนนะคะคุณเขาบอกว่านั่นจะชี้ให้เห็นว่านี่เป็นชีสลมธรรมชาติคือถ้าอยู่ใกล้ไฟมันก็เข้มหน่อยส่วนที่อยู่ห่างไฟมันก็สีอ่อน
If you have ever seen that little round log of brown stuff that comes out of Holland that they call smoked Gouda, it isn't. It's neither Gouda nor is it smoked. It's chemically processed cheese. smoke Gouda ที่เราอาจจะเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตนะแบบมาก้อนใหญ่ๆสีเสมอสวยเรียบกันอย่างนี้นะคะคุณเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการลงควันแบบธรรมชาตินะคะมันเป็นสีมันใช้เคมีแล้วก็ใช้เทคนิคทำสี So smoked cheeses have been around with us forever, and I use them in cooking. About 10% in a pizza blend of that smoked mozzarella makes it taste like you cooked it in an open fire, and it just makes your mouth water to smell it. เพราะฉะนั้นการเติมชีสลงควันลงไปในชีสที่ใช้โรยหน้าพิซซ่านะคะก็จะทำให้พิซซ่าของเราเนี่ยมีรสชาติเหมือนกับไปอบด้วยเตาฟืน Flavored cheeses are a much newer invention because we had to wait for the science of freeze drying to be invented. Can you say that again? Yes. Sorry. Flavored cheeses, things that have vegetables inside the cheese, you can't do it with fresh vegetables. Everything goes bad. ก็คือว่าแต่ว่าพวกชีสที่เป็นชีสปรุงรสนะคะแต่เดิมเนี่ยเรายังทำไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถใส่วัตถุดิบสดๆลงไปในชีสได้เลยมันจะทำให้ชีสเสีย So they used to try to put in sun-dried fruits, but they came out like leather. ก็คือตอนแรกเขาก็เริ่มจากการลองใส่พวกผลไม้แห้งตากแห้งลงไปก่อนแต่มันก็ไม่เวิร์กอะค่ะ In the 1950s, they figured out how to freeze dry fruits and